หมูกระทะจ้า ที่โดนนั่งๆเลย รอบหลังนี่อยู่ ไอ้นะอย่างนั้นเราทำไปเองแต่ขอไปได้เยอะหาแป๊บเดียวเองเมาด้วยเดินในเกียร์ด้วยพี่โอขับรถยังไงแล้วไปไหนก็ไม่ได้แล้วเราตะกะแตนไปทอด ถ้ากระแตไม่ทอดกันด้วยนะ หาแป๊บเดียว ในวันที่ก่อนจะส่งเราเลย